ซื้อพอดีเลยอะไรนะคะเมื่อกี้เขาเพิ่งไปซื้อเครื่องสำอางพอดีเลยหรือว่าซื้อตามให้เขาไปอ่านบทไฟบทอ่านไปกองอะเกินงงมานิดนึงอะไม่เป็นไรหรอกปะพี่กดหรือเปล่าก ดมีไว้โก้กดมีไว้โก้โอเคงั้นถ้า ได้ อย่างนี้นึกถึงจริงๆเพราะพี่แจนชอบเอาบทแบบใส่กระเป๋าแล้วมันยับอะเวลาเอาบทมาในกองอะหนูกลัวว่ามันจะนี่ไงอันนี้น่ารักกว่าเนาะเสร็จแล้วก็ฉันถึงแล้ว เรื่องได้แล้วก็คือเป็นหมอนแล้วก็มีผ้าห่มอยู่ข้างใน เพราะจริงๆชอบหนาวตอนที่อยู่ในกอง เราก็ได้ให้ความอบอุ่นกันจริงๆไปใจนะไปหรือความจริงแล้วแจนจะมาซื้อซาริโอเหมือนกันรู้สึกตั้งแต่ว่านะพี่แจนอะต้องคิดลึกก่อนนั้นหรือว่าพี่แจนไม่ใช่ซาริโอหนูหรอกออกแนวรู้อาจจะเป็นแบบฟังทำไมเราชอบฟังเหรอลำโพงอะไรก็มีสิทธิ์นะเดี๋ยวรอดูอะไรนะคะเราชอบฟังเพลงเหรอป่าไม่ได้ยินอุ้ยพี่แจนพลิกรุ่นกว่าเดิมชอบไหมอยากได้เองอยากได้เองแล้วดูดีเดี๋ยวแลกกันไหมยังไม่เห็นมาเลยนะอย่าเด็กๆ1 2 3หมอบอกแล้วเห็นปะล่ะคิตตี้โอ้โหบอกกับหนูนะใช่ไงก็เห็นว่าแบบว่าชอบแบบห่มผ้าห่มก็เลยเลือกเห็นไหมบนรถมีแต่หมอนข้างหลังไม่มีใครนั่งได้เลยรถหนูเขาเรียกว่าใส่ใจอยากรู้ความใส่ใจของหนูไหมไหนหนูมีเหตุผลที่ซื้อ2ชิ้นนี้คือพี่เรียนจบมานานแล้วนะไม่มีเหตุผลมากกว่านั้นวันนี้เห็นเขาเดินเข้าไปซื้อเครื่องสำอางเอาไปใส่เครื่องสำอางไงตั้งโต๊ะน่ารักส่วนอันนี้ทุกครั้งเวลามากองเห็นยัดบทใส่กระเป๋าแล้วกลัวมันยับมีเหตุผลต่อไปก็เอาบทใส่ในนี้แล้วก็มากองไงค่ะมีเหตุผลขอบคุณค่ะอันนี้ก็มีเหตุผลนะใช่เพราะว่าถ้าจริงๆหนาวจะได้มีพี่ให้ความอุ่นไงโหพี่หรือว่าเป็นพวงกุญแจป่ะวะใช่อันนี้แบบห้อยกางเกงได้นะนี่อย่างงี้เลยเหรอพี่ได้เนี่ยลองห้อยดูได้ว่าหายอ่ะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะโอ้โหสีแดงถูกต้องตั้งใจแหละหลบทันนะคะหนาวมากพี่ปิดพัดลมให้หน่อยโอ้ยน่ารักไหมล่ะน่ารักสุดๆพี่นะนี่เห็นไหมล่ะก็มีครับของขวัญเขาเขียนว่าอะไรคะแล้วตอบว่าไงแจนชอบจริงๆคำตอบไงคำตอบคือแจนชอบจริงๆคำตอบฮะคำตอบให้เขาฮะอย่ามาเดี๋ยวป้าหยิบออกมาดิป้าเขาไปซื้อมาก่อนเอาออกมาสิเอาออกไป20 voucher history proof my love for you อุ้ยจริงเหรอจะฝากเขาไปซื้อมานะคือให้หนูเขียนทุกอย่างแล้วพี่จะทำให้เหรอก็นี่ไงก็ตามการแต่ว่าเห็นไหมแล้วเขาไปเอามาก่อนอันเนี้ยเขาไปหายไปอ่ะก็อยากใช้ก็ใช้ได้เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ไปซื้อที่ไหนมาอันนี้น่ารักมากมันคือสมุดบัตรกำนันความรัก closing the argument เธออยากได้อะไรเดี๋ยวฝากกันให้หมดเลย list of things you love about me อันนี้น่ารักนะ
one night of the conversation about me breakfast in bed อ่ะ ก็ใช้ได้ โคตรคุ้มมากจริงๆนะ แต่ว่าถ้าสมมติจริงใช้ก็จริงก็ต้องให้แจนใช้1 ใบด้วย ไม่เขาซื้อให้หนู ไม่เขาซื้อให้หนู มันเป็นสิทธิ์ของหนู อยากแชร์เลย ไม่ใช่เหรอ ไม่แชร์เลย ไม่แชร์ มีเป็นร้อยใบไม่แชร์เลย ใช้ให้เขาสักใบให้เขาสุ่มหยิบสักใบได้ไหม ให้ ล่ะ พี่ไปให้พี่ น่ะ ได้ไหม เร็วให้พี่แจนดึงใบหนึ่งแบบไม่ให้เห็นอ่ะ 1 2 3 หยุด ชี้ได้ใบอะไรก็ได้ เก็บไว้ในแฟ้มดีกว่า มีแฟ้มละเฮ้ย ผมโรแมนติกนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะ ชอบไหมฮะ แล้วสรุปว่าจริงชอบแจนไหมกลับบ้านไป นี่จานของขวัญ เฮ้ยรับเจอของขวัญแล้วเลย ลองนี่นะ ด้วยเครื่องหรือด้วยปาก อยากให้เป็นแบบสไพรส์มีใครเล่า ชิวเนาะ อาจจะยัง ไข่ชิว อุ้ยเพลงเพราะมาก เรื่องอะไรนะเนี่ย Melody of Secret อ๋อที่คนที่ชื่อสาวดาวสวยๆอ่ะ หน้าจริงจังมากอร่อยอ่ะ บ้าจริงอร่อยไหนทำแบบงงเนาะครั้งแรก แล้วอร่อยเฉย ไม่เคยดู โอเคเห็นไหมบ้าเขาชอบแหละทำมาเป็นเขิน จริงๆชอบแจนแจนก็ชอบจริงๆจบ